วัสดีค่ะวันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมไทยโบราณที่เราสามารถทำทานเองได้แบบง่ายๆมาฝากนะคะกับเมนูขนมครกธัญพืชนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คือตัวเตาทำขนมครกนะคะแล้วก็ตัวแป้งขนมครกสำเร็จรูปของทีมคิดคุกกิ้งนะคะซึ่งใน1เซตนะคะเขาก็จะประกอบไปด้วยตัวแป้งขนมครกนะคะแล้วก็ตัวหน้าขนมครกนะคะเพียงแค่เราฉีกชงเท2 ซองนี้นะคะก็ทำให้เราอร่อยกับขนมครกไทยได้แบบง่ายๆและรวดเร็วนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาหมักโม่แป้งเหมือนแต่ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำขนมกันเลยนะคะก็มาเตรียมตัวแป้งขนมครกกันก่อนนะคะก็ตักแป้งมา8 ช้อนโต๊ะนะคะผสมกับน้ำ1 ถ้วยตวงครึ่งนะคะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะจากนี้เราก็จะพักทิ้งไว้สัก5 นาทีนะคะเพื่อให้ตัวเมล็ดข้าวเขาขยายตัวหลังจากที่เราพักตัวแป้งครบ5 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะจากนี้เราก็จะใส่ผงงาดำนะคะคั่วบดลงไปนะคะเพื่อเพิ่มคุณประโยชน์ให้กับขนมครกของเรานะคะในขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะก็คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของตัวหน้าขนมกันค่ะสำหรับในตัวส่วนของหน้าขนมนะคะเราก็จะตักแป้งมาทั้งหมด8 ช้อนโต๊ะนะคะจากนี้เราก็จะเอามาผสมกับน้ำร้อนนะคะทั้งหมดครึ่งถ้วยตวงนะคะก็ใช้ช้อนคนให้น้ำตาลในตัวแป้งเขาละลายนะคะน้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะเดี๋ยวจากนี้เราก็ไปหยอดขนมลงเบ้ากันนะคะก่อนเทแป้งลงเบ้าขนมครกนะคะเราก็เปิดเครื่องไว้รอก่อนนะคะจากนี้เราก็จะมาทาน้ำมันที่ตัวเบ้าขนมครกกันก่อนนะคะขนมของเราจะได้แคะออกมาง่ายๆไม่ติดกับกระทะนะคะก็ทาให้ทั่วทุกหลุมเลยนะคะจากนี้เราก็มาหยอดตัวแป้งลงเบ้าขนมครกกันนะคะก็ค่อยๆหยอดนะคะหยอดไม่ต้องเต็มมากนะคะเหลือพื้นที่ไว้ใส่หน้ากะทิด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็หยอดตัวหน้าขนมลงไปนะคะจากนี้ก็ปิดฝานะคะรอให้ขนมสุกนะคะตัวแป้งขนมของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวจากนี้เราก็จะมาหยอดตัวหน้าขนมของเรานะคะที่เป็นพวกธัญพืชอะไรอย่างนี้นะคะในนี้ก็จะประกอบไปด้วยถั่วแล้วก็ถั่วลิสงนะคะงาขาวงาดำเมล็ดทานตะวันแล้วก็เมล็ดฟักทองนะคะแล้วก็ถั่วเขียวค่ะก็เพื่อนๆสามารถดัดแปลงได้ตามชอบเลยนะคะจากนี้ก็ปิดฝาไว้นะคะรอให้ขนมของเราสุกดีๆนะคะตัวขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะจากนี้เราก็จะใช้ช้อนแคะนะคะก็จะได้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะแคะใส่จานนะคะเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันนะคะเมนูขนมครกธัญพืชของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะก็ทำทานได้ไม่ยากนะคะถ้าหากชอบก็ฝากไปลองทำทานกันดูนะคะและถ้าหากเพื่อนคนไหนที่สนใจแป้งขนมครกสำเร็จรูปของทีมคิดคุกกิ้งนะคะก็สามารถเข้าไปสั่งได้ในเพจคิดคุกกิ้งนะคะเดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนึงนะคะและถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะสวัสดีค่ะ